อาสีลักนาชาดกว่าด้วยเหตุอย่างเดียวคนได้ผลต่างกันละไตรปิฎกอรรถกถาอาสีลักนาชาดกละศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปลารภพราหมณ์ผู้ตรวจลักษณะดาบของพระเจ้าโกศลตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าตเถเวกัสสะกัลยาณังดังนี้ได้ยินว่าพราหมณ์นั้นในเวลาที่พวกช่างเหล็กนำดาบมาถวายพระราชาก็จะสูดดมดาบแล้วชี้ถึงลักษณะดีชั่วของดาบเขาได้ลาบจากมือของช่างดาบพวกใดก็จะกล่าวดาบของช่างพวกนั้นๆว่าสมบูรณ์ด้วยลักษณะประกอบด้วยมงคลไม่ได้จากมือของช่างพวกใดก็จะติเตียนดาบของช่างพวกนั้นว่าอัปลักษณ์ครั้งหนึ่งช่างดาบคนหนึ่งกระทำดาบแล้วใส่พริกป่นอย่างละเอียดลงในฝักนำดาบมาถวายพระราชาพระราชาสั่งหาพราหมณ์มาแล้วตรัสว่าท่านจงพิจารณาดูดาบทีเถิดเมื่อพราหมณ์ชักดาบออกมาดมพริกป่นเข้าจมูกทำให้เกิดอยากจามขึ้นเมื่อพราหมณ์กำลังจามอยู่นั่นแหละจมูกก็ถูกคมดาบบาดขาดเป็น2 ชิ้นข้อที่พราหมณ์จมูกขาดนั้นรู้กันทั่วในหมู่สงฆ์อยู่ต่อมาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายพากันยกเรื่องขึ้นสนทนาในโรงธรรมว่าผู้มีอายุทั้งหลายได้ยินว่าพราหมณ์ผู้ตรวจลักษณะดาบของพระราชาดูลักษณะดาบเลยทำให้จมูกขาดไปเสียแล้วพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่พราหมณ์นั้นดมดาบถึงจมูกขาดแม้ในการก่อนก็เคยถึงจมูกขาดมาแล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีพระองค์ได้มีพราหมณ์ผู้ตรวจลักษณะดาบเหมือนกันเรื่องทุกอย่างก็เช่นเดียวกันกับเรื่องปัจจุบันนั่นแหละแปลกแต่ว่าพระราชาได้พระราชทานหมอแก่พราหมณ์ให้รักษาจนจมูกหายเป็นปกติให้ทำจมูกเทียมด้วยคลั่งใส่แทนแล้วทรงตั้งพราหมณ์เป็นข้าเฝ้าตำแหน่งเดิมนั่นแหละก็เมื่อพระเจ้าพาราณสีไม่มีพระโอรสมีแต่พระธิดาองค์หนึ่งกับพระราชภาคีนัยพระองค์ทรงเลี้ยงพระราชธิดาและพระราชภาคีนัยไว้ในสำนักของพระองค์ทีเดียวเมื่อพระราชธิดาและพระราชภาคีนัยทรงจำเริญร่วมกันมาต่างฝ่ายต่างมีพระทัยปฏิพัติต่อกันฝ่ายพระราชาตรัสเรียกอมาตย์ทั้งหลายมารับสั่งว่าหลานของเราจักได้เป็นเจ้าราชสมบัตินี้เพียงผู้เดียวเราจักยกธิดาให้เขาแล้วทำการอภิเษกกันเลยทีเดียวแล้วทรงดำริใหม่ว่าหลานของเราก็คงเป็นญาติของเราโดยประการทั้งปวง
เราจักนำราชธิดาอื่นมาให้เขาแล้วทำการอภิเษกยกธิดาของเราให้แก่พระราชาองค์อื่นด้วยอุบายวิธีนี้ญาติของเราจักเป็นเจ้าของราชสมบัติทั้งสองพระนครท้าวเธอทรงปรึกษากับอมาตย์ทั้งหลายรับสั่งว่าเราจะแยกคนทั้งสองนั้นเสียแล้วรับสั่งให้พระราชภาคินัยประทับในตำหนักหนึ่งพระราชธิดาประทับในตำหนักหนึ่งพระราชภาคินัยและพระราชธิดาทั้งคู่นั้นมีพระชนถึง16 พรรษาด้วยกันแล้วยิ่งมีพระทัยปฏิพัติต่อกันยิ่งนักพระราชกุมารทรงดำริว่าด้วยอุบายอย่างไรเล่าหนอเราจึงอาจพาธิดาของเสด็จลุงออกจากพระราชวังได้เห็นว่ามีอุบายอยู่อย่างหนึ่งจึงรับสั่งเรียกหญิงแม่มดผู้ใหญ่มาเข้าเฝ้าประทานสิ่งของมีค่า1,000 กหาปณะแก่นางเมื่อนางกราบทูลถามว่าจะให้หม่อมฉันทำอะไรจึงรับสั่งว่าแม่เจ้าเมื่อท่านทำการในวันนี้เรื่องที่ชื่อว่าไม่สำเร็จไม่มีท่านจงอ้างอะไรก็ได้ทำให้เสด็จลุงของฉันพาธิดาออกจากวังให้จงได้ก็แล้วกันหญิงแม่มดรับคำว่าสำเร็จเพคะหม่อมฉันจะเข้าเฝ้าพระราชาแล้วจักทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่สมมุติเทพการละกาณีกำลังกุมพระธิดาอยู่ตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ไม่มีทางที่มันจะหันกลับไปแล้วหม่อมฉันจะขอพระธิดาขึ้นรถไปในวันนู้นจัดราชบุรุษถืออาวุธจำนวนมากตามไปด้วยไปสู่ป่าช้าด้วยบริวารเป็นอันมากให้มนุษย์ที่ตายแล้วนอนเหนือเตียงในป่าช้าอยู่เบื้องล่างของตังอันเป็นมณฑลพิธีให้พระราชธิดาประทับนั่งเหนือเตียงชั้นบนให้ทรงสนานด้วยน้ำหอมประมาณ150 หม้อยังตัวกาลกณีให้ลอยไปครั้นหม่อมฉันกราบทูลอย่างนี้แล้วจักพาพระราชธิดาไปป่าช้าได้ในวันที่พวกหม่อมฉันจะไปป่าช้านั้นพระองค์ก็ถือเอาพริกป่นหน่อยหนึ่งแวดล้อมด้วยผู้คนถืออาวุธของพระองค์ขึ้นไปสู่ป่าช้าเสียก่อนหยุดรถไว้ที่ประตูป่าช้าด้านหนึ่งก่อนให้ผู้คนที่ถืออาวุธเข้าไปในป่าช้าเสียพระองค์เองเสด็จไปสู่แท่นพิธีมงคลในป่าช้าทำเป็นคนตายที่เขาคลุมไว้บรรทมอยู่หม่อมฉันมาถึงที่นั้นก็จะวางเตียงคล่อมพระองค์ไว้ยกพระราชธิดาขึ้นวางไว้บนเตียงขณะนั้นพระองค์ก็เอาพริกป่นใส่พระนาสิกก็จะทรงจาม2-3 ครั้งในเวลาที่พระองค์ทรงจามหม่อมฉันจะละพระธิดาไว้แล้วหนีไปตอนนั้นพระองค์จงยังพระราชธิดาให้ทรงสนานพระเศียรแม้พระองค์เองก็ทรงสนานพระเศียรเสียด้วยแล้วพาพระธิดาไปสู่ตำหนักของพระองค์พระราชกุมารรับสั่งว่าอุบายเหมาะจริงดีแท้ๆฝ่ายหญิงแม่มดก็ไปกราบทูลความนั้นแด่พระราชาพระราชาทรงรับสั่งอนุญาตแล้วไปทูลความนั้นให้พระราชธิดาทรงทราบไว้
แม้พระราชธิดาก็รับคำในวันที่จะออกไปหญิงแม่มดให้สัญญาณแก่พระราชกุมารแล้วไปสู่ป่าช้าด้วยบริวารจำนวนมากกล่าวขู่เพื่อให้เกิดความกลัวแก่มนุษย์ที่อารักขาว่าในเวลาที่เราวางพระราชธิดาลงบนเตียงคนตายที่อยู่ใต้เตียงจักจามและคันแล้วจะลุกออกจากใต้เตียงเห็นผู้ใดก่อนจักจับผู้นั้นไปพวกท่านพึงระวังตัวให้ดีอย่าประมาทพระราชกุมารไปถึงก่อนแล้วบรรทุมอยู่ณที่นั้นโดยในดังกล่าวแล้วแม่มดใหญ่อุ้มพระราชธิดานั้นขึ้นเดินไปสู่แท่นมณฑลกราบทูลปลอบว่าหม่อมแม่อย่ากลัวเลยให้สัญญาณแล้ววางลงบนเตียงขณะนั้นพระราชกุมารก็เอาพริกป่นใส่จมูกจามขึ้นพอพระราชกุมารจามขึ้นเท่านั้นแม่มดใหญ่ก็รับพระราชธิดาไว้ร้องเสียงดังลั่นหนีไปก่อนคนทั้งหมดพอแม่มดใหญ่หนีไปแล้วก็ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวจะชื่อว่าสามารถลังรออยู่ได้ทุกคนต่างทิ้งอาวุธที่ถือมาพากันหนีไปเสียสิ้นพระราชกุมารทำทุกอย่างตามที่ปรึกษาตกลงกันไว้แล้วพาพระราชธิดาไปสู่นิเวศของพระองค์หญิงแม่มดไปกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระราชาพระราชาทรงดำริว่าแม้โดยปกติเล่าเราก็เลี้ยงนางไว้เพื่อยกให้แก่เธออยู่แล้วก็เป็นเหมือนทิ้งเนยใสลงในข้าวปายาตจึงทรงรับรองในเวลาต่อมาก็ทรงมอบราชสมบัติแด่พระภาคินัยทรงตั้งพระราชธิดาเป็นมหาเทวีพระภาคินัยก็ได้อยู่ร่วมสมัครสังวาสกับพระราชธิดานั้นของราชสมบัติโดยธรรมพราหมณ์ผู้ตรวจลักษณะดาบก็ได้เป็นอุปถากของพระองค์อยู่ต่อมาวันหนึ่งเมื่อพราหมณ์เข้าเฝ้าพระราชายืนเฝ้าสวนดวงอาทิตย์กำลังละลายจมูกเทียมตกลงที่พื้นพราหมณ์ต้องยืนก้มหน้าด้วยความละอายครั้งนั้นพระราชาทรงพระสวนพราหมณ์ตรัสว่าท่านอาจารย์อย่าได้คิดเลยธรรมดาการจามได้เป็นผลดีแก่คนหนึ่งเป็นผลร้ายแก่คนหนึ่งท่านจามจมูกขาดส่วนฉันจามได้ธิดาของเสด็จลุงแล้วได้ราชสมบัติแล้วตัดพระคาถานี้ความว่าเหตุอย่างเดียวกันนั่นแหละเป็นผลดีแก่คนหนึ่งแต่กลับเป็นผลร้ายแก่อีกคนหนึ่งได้เพราะเหตุนั้นเหตุอย่างเดียวกันมิใช่ว่าจะเป็นผลดีไปทั้งหมดและไม่ใช่ว่าจะเป็นผลร้ายไปทั้งหมดดังนี้พระราชาทรงนำเหตุการณ์นั้นมาด้วยคาถานี้ด้วยประการฉะนี้ทรงกระทำบุญมีให้ทานเป็นต้นแล้วเสด็จไปตามยถากรรมพระศาสดาทรงประกาศความที่แห่งความดีความชั่วที่โลกสมมุติกันแล้วเป็นการไม่แน่นอนด้วยพระเทศนานี้แล้วทรงประชุมชาดกว่า
พราหมณ์ผู้ตรวจลักษณะดาบในครั้งนั้นได้มาเป็นพราหมณ์ผู้ตรวจลักษณะดาบในครั้งนี้ส่วนพระราชาผู้เป็นภาคินัยในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล